เอาเลยครับพี่ครับเครื่องไม่ติดเดี๋ยวเข็นกลับไปใหม่ดีกว่าล้อมันไปขัดกับเกียร์ดอทำให้ดอหนึ่งมันหักก็เลยต้องซ่อมใหม่ได้ยินว่าลำแรกมาด้วยเกรด 4ใช่ไหมใช่ครับเฮ้ยลำแรกของพี่เนี่ยพี่ก็อายุประมาณนี้แหละพี่ก็แรกมาด้วยเกรด 4เหมือนกันโอ้โห62 เดซิเบลอ๋อมีอุปกรณ์หายชิ้นหนึ่งนะก็แก้ไขเฉพาะหน้าเนาะก็ติดเทปเอาย้อนไปเมื่อ 30 ปีที่แล้ว ตอนนั้นยังไม่มีน้องลูกชาย เคยคิดว่าจะตั้งชื่อเขาว่าทอมแคทนะขนาดนั้นเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้เฮิร์บนะครับไม่ต้องรอนานนะวันนี้เตรียมใจเตรียมร่างกายมาเป็นอย่างดีเพื่อจะบิน F14 Tomcat ก่อนจะบินนะเราต้องทำการเติมน้ำมัน Pre-Flight Check เช็คขาล้อพับกลางไหมอะไรต่างๆนานานะครับเช็ค Flight Control ต่างๆแล้วก็ทำใจขึ้นบินกันครับกับ F14 Tomcat วันนี้ครับพร้อมรับชมหรือยังครับสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวุฒิพัฒน์เพ็งสกุลน้องอายุเท่าไหร่แล้วครับอายุ10 ขวบครับชื่อว่าน้องต้นปุณครับต้นปุณน้องอยากถามอะไรกับเครื่องบินลำนี้ครับตัวนี้ครับชื่อว่าอะไรครับแล้วทำงานยังไงบ้างครับตัวนี้สแลดเลยเวลาทำงานก็คือมันจะงอมาฟึบปีกมันจะงุ้มลงพองุ้มลงปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับเครื่องบินก็คือเครื่องบินจะมีแรงยกที่มากขึ้นนะเวลาเรานั่งเครื่องบินโดยสารมันก็จะมีตัวนี้เหมือนกันเรียกว่าสแลดฟึดออกไปส่วนตัวนี้เรียกว่าสปอยเลอร์ทำหน้าที่ทั้งเป็นตัวเบรกเป็นแอร์เบรกก็ได้ตรงเนี้ยเราเซตเป็นแอร์ล่อนไว้เลี้ยวทำให้เครื่องบินเนี่ยมีพื้นที่ปีกมากขึ้นมุมล่อนมากขึ้นและมีแรงยกมากขึ้นนั่นเองเวลาหุบปีกบินยากไหมครับบินไม่ยากหรอกวิธีการบินก็จะแตกต่างจากการบินกลางปีกเล็กน้อยการบินกลางปีกเนี่ยอธิบายกับคนที่ไม่เคยบินแล้วกันก็คือเวลาบินกลางปีกเนี่ยจะเหมือนกับรถคันใหญ่ช้าๆเอื้อยๆเวลาหุบปีกปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นรถสปอร์ตเลยฟุ๊บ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 เร็วๆมันมีความเร็วที่มากขึ้นไงมันเลยแบบทำงานด้วยท่าทางที่เร็วขึ้นได้ยินว่าลำแรกมาด้วยเกรด 4ใช่ไหมใช่ครับรู้ไหมตอนรุ่นพี่เนี่ยอันนี้น้องเรียนประถมอยู่ครับประถมอะไรป .4 เฮ้ยลำแรกของพี่เนี่ยพี่ก็อายุประมาณนี้แหละพี่ก็แรกมาด้วยเกรด 4เหมือนกันแต่นี่ยังโชคดีนะพ่อแม่พามาเล่นที่นี่ใช่ไหมใช่ครับลำแรกพี่อยู่ที่อุบลบ้านอยู่ต่างจังหวัดพี่เล่นรถบังคับมาก่อนแล้วก็บอกพ่อว่าเฮ้ยถ้าเกิดได้เกรด 4จะต้องซื้อเครื่องบินบังคับมาให้ซื้อมาให้เหมือนกันแล้วก็สตาร์ทก็ไม่เป็นบินก็ไม่ได้มีแต่ลำไม้ๆนะนึกออกไหมสมัยก่อนเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวนี้โอ้โหเครื่องบินเยอะแยะมากวันนี้น้องมีเครื่องบินกี่ลำแล้ว18 ลำแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโตขึ้นทั้งเก่งกว่าผมแน่นอนเพราะว่าเครื่องบิน18 ลำตอนนี้ผมตอนนั้นมีเครื่องบินลำเดียวก็บินไม่ได้ด้วยไม่มีใครสอนตอนนี้มีคนสอนเยอะแยะเลยใช่ไหมลูกใช่ครับดีมากฝึกไว้ฝึกสมาธิฝึกการทำนะซ่อมทุกอย่างอนาคตอยากมีสักลำครับโอเคตั้งใจทำงานเก็บเงินนะลูกเดี๋ยวก็ได้ขอบคุณครับแนะนำคุณพี่ศักดิ์นะธีรศักดิ์เป็นผู้ข้ามบอร์ดในวงการเครื่องบินบังคับมากี่ปีแล้วพี่30 ปีแล้วครับคิดยังไงกับเครื่องบินลำนี้ครับพี่โดยส่วนตัวเป็นคนที่ชื่นชอบอยู่แล้ว ย้อนไปเมื่อ 30 ปีที่แล้วลูกชาย ตอนเขาอยู่ในท้อง เคยคิดว่าจะตั้งชื่อเขาว่าทอมแคทนะขนาดนั้นเลยจริงหรือเปล่าใช่แล้วก็เป็นเครื่องบินเล็กที่สมัยก่อน30 ปีที่แล้วเนี่ยมันหาเล่นยากมากสมัยก่อนทำไมเขาไม่บินลำนี้กันพี่การที่ผลิตออกมาให้มันเป็นลำเนี่ยให้สวยแล้วเหมือนจริงเนี่ยยากมันก็จะมีเป็นพวกลำไม้แล้วสมัยก่อนเครื่องยนต์เจ็ตมันเหมือนกับการเริ่มต้นผลิตซึ่งมันไม่ได้มีเทคโนโลยีเหมือนสมัยนี้วางเครื่องเดียวท่อก็ห่างแรงมันก็ไม่พอเวลาบินก็ไม่เสถียรนะครับหรือแมคานิกของการที่ปีกกลางได้หุบได้มันไม่เหมือนปัจจุบันอ่ะเครื่องมือในการสร้างอุปกรณ์พวกนี้มันมีพร้อมกว่ามีคนหลายคนถามว่าCG มันเปลี่ยนไหมหุบปีกกลางปีกพี่คิดยังไงครับเอาเป็นสมัยก่อนแล้วกันเพราะว่าผมเป็นคนสมัยก่อนถ้าเล่นเครื่องบินแบบนี้ CG เปลี่ยนแน่นอนในการกลางปีกหรือหุบปีกบินมันจะ CG มันจะไม่เหมือนกันถามว่าหุบปีกกลางปีกเนี่ยบินเหมือนกันไหมบินไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ใช้วิธีการมีลูกตุ้มถ่วงเรื่องต่างแต่เราใช้บาลานซ์ด้วยการทริมเอาก็แยกทีมระหว่างหุบปีกกลางปีกเท่านั้นเองก็เป็นการเซตวิทยุที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนมากๆลำหนึ่งพี่ศักดิ์ยังไม่เคยเห็นเลยใช่ไหมพี่ยังเลยครับเอาล่ะจะได้ดูกันครับมาติดตามครับขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับเอาเลยครับพี่ครับเครื่องไม่ติดเดี๋ยวเข็นกลับไปใหม่ดีกว่าหรือว่าอันนี้ไม่ได้เปิดวาล์ววะโอ้ใช่ทำซีเควนซ์เดิมสรุปว่าก็แค่ลืมเปิดวาล์วครับเดี๋ยวเอาไปใหม่กราฟิกนะ
62 เดซิเบล โอ้ my นี่ก็คือแบ็คชิปพัททัม ทำการบินท่าแบบผ่านหอบังคับการครับเตะครับ ก็ต้องเตรียมลงแล้ว โอ้โห เป็นไฟล์ที่หายใจไม่ทั่วท้อง เรียกว่าเป็นไฟล์ที่ 5 ของลำนี้นะ เพราะว่าเครื่องบินก็ยังใหม่มาก ยังคงต้องปรับอีกหลาย ๆ อย่างนะ เดี๋ยวผมจะเปิดคานูปี้นะ คานูปี้ก็คือที่นั่งนักบิน ก่อนขึ้นบินทุกครั้งเนี่ยเครื่องบินลำใหญ่ๆเนี่ยจำเป็นจะต้องเทสระบบพับล้อกลางล้อ แล้วยิ่งใหญ่เท่าไหร่เนี่ยล้อก็จะหนักพอล้อหนักมากแล้วเครื่องบินที่เป็นสเกลเยอะๆก็จะมีสิ่งที่เขาเรียกว่าบานพับหรือว่าเกียร์ดอถ้าเป็นเครื่องบินที่เป็นสเกลจริงๆมันจะมีหลายบานมากๆไอ้ลำ F14 นี่ก็ผมจำบานไม่ได้มีเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเกียร์ดอเยอะๆถ้ามันขัดกันสักอย่างหนึ่งมันก็มีปัญหาเมื่อกี้เนี่ยก็คือล้อมันไปขัดกับเกียร์ดอทำให้ดอหนึ่งมันหักก็เลยต้องซ่อมใหม่มันเรื่องปกติของการบินเครื่องบินสเกลอยู่แล้วแต่ถ้าทางติดกาวเนี่ยมันก็จะต้องตีลังกาติดบ้างยกบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยไอเนี้ยก็คือไม่ค่อยอยากจะยกมันเพราะว่ามันลำใหญ่มากมันยกไม่ไหวหนักทำคนเดียวไม่ได้แน่นอนอ๋อมีอุปกรณ์หายชิ้นหนึ่งนะคือถ้ามันเป็นลำเล็กก็คงจะยกเขย่าดูว่ามันอยู่ตรงไหนแต่พอเป็นลำใหญ่ปุ๊บมันทำอย่างนั้นไม่ได้หายก็หายปล่อยมันไปไม่รู้มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะก็แก้ไขเฉพาะหน้าเนาะก็ติดเทปเอาแต่มั่นใจอยู่มันก็คือทำตามหลักการนะไม่งั้นก็คือบินไม่ได้อยู่แล้วรอบแรกออกไปสตาร์ทไม่ติดเพราะว่าลืมเปิดวาล์วเครื่อง1เครื่องน้ำมันก็เลยไม่ได้ฉีดเข้าเครื่องก็เลยเครื่องก็เลยไม่ติดถ้าเป็นเครื่องบินตามปกติก็คงจะทำตรงนั้นแหละแต่ว่าพอเป็นเครื่องบินแบบนี้ก็พยายามเข็นกลับมารีเช็คใหม่ว่า
ผิดพลาดอะไรบ้างเหตุการณ์ใกล้เคียงกันเลยแต่อันนั้นน่ะลืมปิดวาล์วอันนี้ลืมเปิดแต่ว่าไอ้ที่ไฟไหม้เนี่ยประเด็นคล้ายๆกันนะไอ้ปิดเปิดเนี่ยรอบนั้นเนี่ยไม่เข็นกลับมาเช็คพยายามที่จะทำให้มันติดมันก็เลยไหม้นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นไม่เช็คให้ดีซะก่อนรอบนี้ก็เลยเข็นเอาดีกว่าเข็นมาเช็คดีๆใจเย็นๆค่อยๆทำตอนจะเอาขึ้นใช่ไหมมีสัญญาณรบกวนก็คือมีคุณเพื่อนขึ้นไปเทสแล้วบอกว่าขึ้นกวนเราก็เลยต้องไปเทสอีก1 รอบเพราะว่าเราเครื่องบินราคาที่แพงมากขึ้นไปเนี่ยมันผิดพลาดไม่ได้เท่านั้นเองก็เลยต้องเอาอีกลำหนึ่งขึ้นไปเทสก่อนบินยูโรไฟเตอร์ก่อน1 ไฟล์นะครับก็ไม่มีอะไรกวนเกิดขึ้นพอไม่กวนปุ๊บแล้วก็บินได้ปกติเวลาเทสเนาะขึ้นบินทุกครั้งอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์แหละว่าควรจะต้องเทสอะไรไม่ต้องเทสอะไรมันแล้วแต่คนเลยประสบการณ์จะสอนให้เรารู้ว่าเราต้องเทสอะไรไม่เทสอะไรก่อนมันเรื่องพวกนี้มันไม่มีทางลัดมันก็ต้องทำเป็นขั้นเป็นตอนไประบบควันนะขึ้นไปก็ลืมอีกแล้วลืมเปิดมาเปิดตอน2 นาที 30สุดท้ายแต่โชคดีที่ไม่ได้เติมไปเยอะมากก็ใช้เวลาประมาณเกือบ2 นาทีหมดพอดีจริงๆอาการเครื่องบินมันบินดีมากอยู่แล้วถามว่าตื่นเต้นกว่าทุกแบบที่บินมาไหมแน่นอนตื่นเต้นกว่าอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเครื่องบินที่เราไม่ได้คุ้นเราบินลำเนี้ยครั้งที่5เองเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่คุ้นมือถ้าเกิดอะไรเกิดขึ้นเราก็ต้องคิดเยอะเป็นพิเศษแต่ถ้าเป็นเครื่องบินที่เราคุ้นมือเนี่ยมันไม่ต้องทำอะไรเยอะเราเข้าใจมันเป็นอย่างดีแล้วอีกหน่อยลำนี้ก็พอเข้าใจมันเป็นอย่างดีปุ๊บเนี่ยก็เข็นออกมาแล้วก็บินได้ปกติง่ายๆไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหนมันก็จะเป็นอย่างนี้ยิ่งใหญ่ถ้าสังเกตตอนแลนดิ้งมันก็จะยิ่งมาได้ดีมา approach speed ได้ช้าแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับประเภทของเครื่องบินด้วยนะและที่สำคัญที่สุดเลยคือขึ้นอยู่กับวิธีการเซตติ้งของเครื่องบินถ้าเกิดคุณเซตติ้งไม่ดีอาการบินก็จะไม่ใช่แบบนี้ผมอยากให้ไปย้อนดูคลิปเมืองนอกบินนะผมว่าน้อยลำมากๆที่ F14 Tomcat จะบินได้แบบนี้ลงมาแล้วหัวมันหักนิดนึงตอนยกอาจจะจับไปโดนหัวมันเพราะเครื่องบินมันหนักมากตอนขึ้นก็คือต้องดูจอนิดนึงเพราะว่าจะได้รู้ว่าเครื่องไหนติดไม่ติดก็เลยดูจอหรือถ้าเราไม่ดูเราก็ใช้มือหรือใช้ขาเราใบบังท่อก็อาจจะร้อนหน่อยจะรู้ว่าถ้าร้อนมากก็แปลว่าเครื่องติดดีนั่นคือหลักการของมันคลิปนี้หวังว่าจะถูกใจแฟนคลับทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ